เก็บครับเก็บครับเก็บพายุเก็บครับเก็บเดี๋ยวไปเล่นน้ำแล้วครับเทน้ำอ่ะครับไม่มีน้ำอ่ะพี่พายุเททำไมต้องการข้าวเหนียวเหรอคะคุณขอบคุณครับก่อนโอ้โหขอบคุณ3 รอบดูดิอันนี้สำเร็จไหมคะสำเร็จไหมคะไม่สำเร็จเหรอคะในการเช็ดปากขอบคุณครับเหมือนแม่จริงๆนี่เดินขอบคุณมาแต่ไกลเลยคุณอันนี้เดินขอบคุณมาแต่หน้าบ้านเลยจ้ะคุณเต๋โอ้เดินมาใจเห็นถึงนี่เลยเหรอครับคุณเดินมาครึ่งทางแล้วนึกออกว่าแปลกหน้าเลยสะดุดเป็นอ้าวคุณจะซื้อเสียงป้าเหรอคะ